สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็มวันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศริมชายทะเลที่สวนสนที่ระยองนะพามาชมภาพบรรยากาศเสียงน้ำกระทบฝั่งดูว่ามันมีความชื่นลื่นลมขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะผมก็พูดไม่ค่อยจะต้องนะต้องการต่ออะไรด้วยดูไม่พ้นคนกำลังจะมาเป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วสดชื่นนะร่มรื่นร่มเย็นอะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบหนึ่งใช่อย่างริมทะเลก็ไปอีกแบบอย่างในสวนในป่าก็ไปอีกแบบเป็นลักษณะอย่างอยู่ริมทะเลนี่มันก็จะเป็นเสียงลมเสียงน้ำใช่ไหมถ้าเราไปป่าก็จะเงียบจะเสียงนกเสียงสัตว์ร้องกันใช่ป่ะมีคนเล่นอะไรนะเรียกไม่ถูกแต่รู้บอกผมด้วยนะเขาเรียกอะไรก็ดูภาพบรรยากาศนะแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงจะสวยจะน่าชมขนาดไหนเรียกเล่นอะไรผมแบบเรียกไม่ถูกลืมเลยใครรู้บอกผมดีนะติดอยู่ที่ปากพูดไม่ออกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรลืมชมภาพบรรยากาศแล้วกันอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะ